ายุเข้าหน้าบ้านลุงนะคะมาหน้าบ้านลุงไปไหนไม่ได้นะคะฝนตกหนักมากเลยนะคะเป็นบ้านลุงแล้วนะคะตอนนี้พายุทำไมนะคะแรงมากเลยน้ำมหาศาลเยอะนะครับกำลังเก็บของมีน้ำท่วมอยู่นะครับทุกทีน้ำไหลมาเยอะมากเลยเนาะกำลังเก็บของมีน้ำท่วมนะครับทุกทีที่ท่านน้ำเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ตกแรงขนาดนี้จริงๆนะคะผมใหญ่อ้าวรั่วผมรั่วไม่ต้องหายขาดใจได้หรอกอันนั้นต้องขายปิ้งไก่ครับต้องขายปิ้งไก่โอ้เจอได้ดีครับอายุคนอุบลนะคะขนาดเข้ามานะคะอยู่ที่หน้าบ้านหนึ่งนะคะตอนนี้ไปไม่ได้แล้วนะคะติดแรงมากเลยนะคะเนี่ยดูนะคะตัวน้ำนะคะฝ่ายนะคะร้านไทยพายุเข้าหนักกว่าเดิมหรือบ้านลุงนะคะตอนนี้หรือบ้านลุงนะคะไปไหนไม่ได้แล้วนะคะฝนตกนะคะอายุแรงกว่าเดิมนะคะเมื่อวานนะคะไม่ได้เท่านี้เนาะวันนี้คงจะน้ำท่วมอีกแล้วนะคะที่บ้านเนาะทำไมตกแรงขนาดนี้นะคะว่าจะหยุดแล้วเนาะแต่ก็ยังมาแรงนะคะกว่าเดิมอีกนะคะมวลน้ำนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะนี่นะคะบ้านลุงนะคะบ้านลุงพลนะคะเราอยู่ที่นี่กันนะคะมาเก็บข้าวเก็บของนะคะที่นี่รื้อบ้านเนาะรื้อบ้านลุงนะคะเก็บข้าวเก็บของก็เลยฝนตกแรงมากเลยนะคะนะคะฝนตกนะคะวันนี้หนักกว่าเดิมอีกอยู่ที่นี่นะคะอยู่บ้านลุงไปไหนไม่ได้เลยนะคะฝนตกหนักนะคะพายุเข้าจริงๆนะคะคงจะติดฝนอยู่ที่นี่คงจะนานทั้งวันนะคะวันนี้เพราะว่าตกหนักมากโอ้โหนี่นะคะอยู่ที่พระลมสีหน้านะคะตอนนี้ทำไมแรงขนาดนี้นะคะไปไหนไม่ได้อีกแล้วเนาะพายุเข้าค่ะพี่น้องพายุเข้าจริงๆนะคะหลังจากที่พายุโนรูเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอาออกไปแล้วนะคะแต่วันนี้คงจะมีพายุลูกใหม่นะคะมาน้ำเยอะมากเลยนะคะน้ำเยอะมากเลยนะคะตอนนี้นะคะมวลน้ำมหาศาลจริงๆนะคะไปไหนไม่ได้อยู่แล้วจะท่วมแล้วน้ำเยอะมากเลยนะคะเราก็มาเก็บของเพื่อกันนะคะแต่ทำอะไรไม่ได้นะคะฝนตกหนักนะคะฟ้าก็ยังร้องอยู่นะคะฟ้าร้องโอ้น่ากลัวแล้วนะคะหน้าบ้านนะคะหลังบ้านลุงนะคะทั้งบ้านหลังนะคะตอนนี้ตัดไปได้ยังได้แล้วฝนหนักมากเลยนะคะมาเรื่อยๆนะคะพายุนะคะพายุฝนนะคะตอนนี้ก็จะติดฝนอยู่บ้านลุงนี่แหละนะคะไปไหนไม่ได้นะคะ
ถุงนะคะไปล้างเลยนะคะไปล้างเลยนะคะฝนตกไม่กล้าล้างนะคะล้างเราก็อยู่ด้วยกันอยู่เนาะย้อนอดีตความหลังนะคะลืมอาบน้ำที่บ่อที่สระนี่เนาะตอนนั้นนะคะเป็นสระอาบน้ำแล้วเอาไอ้ครีมทีจะกินฟิวล้างหน้าฟิวอาบน้ำนะคะที่สระนี้ได้เนาะตอนนั้นเนาะแต่ตอนนี้นะคะเป็นแบบนี้ไปแล้วนะคะบ้านลุงโอ้น้ำคงจะเต็มถ้วยแล้วตอนนี้ตกหนักจริงๆนะคะฝนเมื่อวานนะคะไม่ได้ตกหนักขนาดนี้นะคะแต่วันนี้ทำไมถึงตกหนักแล้วเนาะจะกลับบ้านไม่ได้แล้วค่ะไปอยู่กับบ้านลุงนี่แหละเนาะมวลน้ำมหาศาลจริงๆเขายังไม่หยุดนะคะมาเรื่อยๆนะคะฝนเราก็รวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะไปไหนไม่ได้ละนี่นะน้ำท่วมแล้วนะคะน้ำท่วมนะคะไหลมาเรื่อยๆนะคะจะลงด้วยสูงนั่นแหละเนาะเอาไว้นี่บอกเยอะอยู่บอกแต่ขนช่วยเยอะอยู่บอกขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นเราจะติดตามช่องแม่ดูคุณเกิดด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ